การตรวจปัสสาวะมีด้วยกันหลากหลายแบบนะคะวันนี้ค่ะหมอจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าการตรวจปัสสาวะมีแบบไหนบ้างแล้วก็แต่ละวิธีมีความแตกต่างกันอย่างไรค่ะเรียนดูเรื่องไตกับหมอไตทางช anel นี้นะคะหมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัญญมลค่ะวันนี้ค่ะหมอจะมาเล่าถึงการตรวจปัสสาวะนะคะซึ่งที่จริงแล้วมีอยู่ด้วยกัน3แบบนะคะแต่ละแบบก็จะมีข้อดีข้อเสียแล้วก็จะมีความแตกต่างกันไปค่ะสำหรับการตรวจปริมาณโปรตีนในปัสสาวะค่ะคุณหมอก็จะทำกันได้หลายวิธีนะคะโดยส่วนใหญ่ก็คือการตรวจเบื้องต้นค่ะจะเป็นการตรวจปัสสาวะเพียงครั้งเดียวนะคะก็คือคนไข้ปัสสาวะเสร็จค่ะแล้วเราก็จะมีการตรวจจากการที่ใช้การเปลี่ยนสีแถบกระดาษนะคะก็คือใช้เป็นแถบกระดาษเป็นสตริปเนี่ยค่ะจุ่มไปในปัสสาวะแล้วก็ดูว่าเปลี่ยนเป็นสีไหนแล้วก็แปลว่าการเปลี่ยนเป็นสีไหนค่ะจะแปลความว่าเป็นโปรตีน1บวกเป็นโปรตีน2บวกแบบนี้นะคะการตรวจในลักษณะแบบนี้ค่ะเป็นการตรวจเบื้องต้นนะคะการเก็บปัสสาวะแบบนี้เป็นการเก็บแค่ครั้งเดียวนะคะแล้วก็การตรวจปัสสาวะแบบนี้ค่ะเป็นการตรวจเฉพาะโปรตีนที่ชื่ออัลบูมินเท่านั้นนะคะในโปรตีนที่หลุดมาในปัสสาวะค่ะจะมีหลายตัวนะคะมีอัลบูมินค่ะมีกลบูลินยังมีโปรตีนที่สามารถที่จะหลุดออกมาในปัสสาวะที่เป็นชื่ออื่นได้นะคะการตรวจปัสสาวะในลักษณะที่ใช้การเปลี่ยนสีแถบกระดาษค่ะจะสามารถวัดได้แต่ตัวอัลบูมินอย่างเดียวนะคะดังนั้นท่านใดนะคะที่ถามมาว่ามีปัสสาวะเป็นฟองค่ะหรือว่าสงสัยว่าตัวเองมีโปรตีนรั่วในปัสสาวะหรือเปล่านะคะแล้วก็มีความกังวลใจปรากฏว่าไปตรวจปัสสาวะค่ะแล้ววัดปริมาณปัสสาวะแล้วก็บอกว่าไม่เจอนะคะท่านอาจจะต้องไปเลือกใช้เป็นการตรวจวิธีอื่นนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าอาจจะตรวจวิธีนี้ค่ะนั่นหมายความว่าโปรตีนที่เขาสามารถจะดูได้นะคะก็คือดูแค่อัลบูมินเพียงตัวเดียวเท่านั้นนะคะการตรวจวิธีนี้ค่ะความจำเพาะจะสูงแต่ความไวจะต่ำก็หมายความอย่างที่หมอเล่าไปนะคะหมายความว่าถ้าเกิดว่าตรวจแล้วเจอนะคะก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะมีโปรตีนรั่วในปัสสาวะจริงส่วนจะมีมากน้อยเท่าไหร่ก็ขึ้นกับว่าเจอกี่บวกนะคะเจอ1บวกเจอ2บวกแบบนี้เป็นต้นนะคะแต่ว่าถ้าเกิดเจอก็มักจะเจอว่าเป็นจริงๆนะคะแต่ว่าความไวต่ำก็หมายความว่าถ้าเกิดว่าอาจจะมีโปรตีนรั่วในปัสสาวะจริงๆนะคะแต่ว่าเป็นโปรตีนตัวอื่นที่ไม่ใช่อัลบูมินค่ะลักษณะนี้ก็จะตรวจไม่เจอนะคะนอกจากนี้อาจจะได้ผลบวกลวงก็แปลว่าตรวจแล้วเจอโปรตีนรั่วในปัสสาวะแต่ที่จริงท่านอาจจะไม่ได้มีโปรตีนรั่วในปัสสาวะนะคะอย่างเช่นในกรณีที่ปัสสาวะเป็นด่างมากๆหรือว่าได้ยาบางตัวเช่นยาแอสไพรินยาเพนิซิลลินค่ะการตรวจปัสสาวะโดยการดูการเปลี่ยนสีแถบกระดาษค่ะเป็นการดูเบื้องต้นเท่านั้นนะคะดังนั้นในสำหรับท่านใดค่ะที่ยังมีความกังวลใจนะคะหรือว่าคุณหมอตรวจดูแล้วสงสัยว่าที่จริงแล้วท่านอาจจะมีโปรตีนรั่วในปัสสาวะก็ได้นะคะหรือว่าคุณหมอต้องการจะดูว่าในปริมาณโปรตีนที่รั่วที่คุณหมอตรวจแล้วเป็น1บวก2บวกอย่างเงี้ยค่ะต้องการค่าที่แน่นอนกว่านะคะว่าสรุปแล้วข้อ1มีโปรตีนรั่วในปัสสาวะจริงไหมแล้วก็ข้อ2ในปริมาณโปรตีนที่รั่วในปัสสาวะนั้นนะคะปริมาณที่แน่นอนคือเท่าไหร่คุณหมอก็จะแนะนำให้ส่งตรวจเป็นการเก็บปัสสาวะ24ชั่วโมงนะคะซึ่งวิธีนี้ก็จะเป็นวิธีมาตรฐานในการที่จะตรวจปัสสาวะของผู้ป่วยนะคะการตรวจปัสสาวะ24ชั่วโมงเนี่ยค่ะนอกจากจะสามารถดูโปรตีนในปัสสาวะได้นะคะที่จริงยังสามารถดูได้อีกในหลายกรณีนะคะอย่างเช่นบางคนอาจจะมีปัญหาเรื่องมีเกลือแร่โพแทสเซียมต่ำนะคะหรือว่าบางคนอาจจะมีปัญหาเรื่องนิ่วที่เป็นนิ่วที่รักษาไม่หายสักทีหนึ่งนะคะแล้วหมอก็ต้องการมาวัดว่าสรุปว่าท่านเป็นนิ่วอะไรกันแน่นะคะบางทีเราก็จะแนะนำให้เก็บปัสสาวะเป็น24ชั่วโมงนะคะขออนุญาตย้อนกลับมาที่การตรวจปัสสาวะ24ชั่วโมงเพื่อการดูโปรตีนเท่านั้นอีกทีหนึ่งนะคะขั้นตอนนี้เป็นวิธีการตรวจที่มาตรฐานก็จริงนะคะแต่ว่าก็จะมีขั้นตอนการตรวจที่ยุ่งยากนะคะก็เนื่องจากว่าท่านจะไม่ใช่เก็บโปรตีนครั้งเดียวนะคะท่านจะต้องปัสสาวะถึง1วันนะคะ24ชั่วโมงค่ะโดยการเก็บโปรตีนในปัสสาวะเก็บ24ชั่วโมงนะคะที่หมอจะแนะนำก็คือเวลาถ้าเกิดว่าจะเก็บให้ครบ24ชั่วโมงอะค่ะส่วนใหญ่เราก็จะแนะนำให้เก็บอย่างสมมุติว่าเราจะเริ่มเก็บ
วันจันทร์นะคะตอนตื่นเช้ามาวันจันทร์นะคะครั้งแรกของการตื่นเช้ามาตอนเช้าเช่นตื่นมา6 โมงเช้าค่ะการปัสสาวะครั้งแรกให้ปัสสาวะทิ้งไปก่อนนะคะหลังจากนั้นค่ะเราก็เริ่มเก็บโปรตีนเก็บปัสสาวะนะคะทุกครั้งที่เก็บปัสสาวะค่ะก็เก็บใส่แกลลอนที่โรงพยาบาลให้มานะคะก็เก็บอย่างเงี้ยค่ะไปเรื่อยนะคะจนในวันจันทร์ทั้งหมดนะคะก็เก็บจนหมดนะคะจนเข้านอนสมมติท่านตื่นมาปัสสาวะตอนกลางคืนก็เก็บมาด้วยนะคะจนชนเช้าอีกวันหนึ่งก็คือเช้าวันรุ่งขึ้นคือเช้าวันอังคารแบบนี้นะคะในเช้าวันอังคารให้สมมุติว่าตื่นมาปัสสาวะตอนเช้านะคะในเช้าวันอังคารค่ะปัสสาวะครั้งสุดท้ายให้เก็บมาด้วยนะคะก็จะมีความแตกต่างกันนิดนึงนะคะถ้าท่านเริ่มเก็บในวันจันทร์นะคะเช้าวันจันทร์ครั้งแรกค่ะปัสสาวะทิ้งไปก่อนนะคะแต่ว่าเช้าวันอังคารให้เก็บมาด้วยอันนี้ก็จะเป็นการเก็บปัสสาวะที่ถูกต้อง24 ชั่วโมงนะคะในกรณีนี้ค่ะสมมติถ้าเกิดว่าคนไข้เก็บไม่ครบนะคะก็อาจจะมีการผิดพลาดในการแปรผลก็คือปริมาณโปรตีนที่ตรวจได้ค่ะก็จะน้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะคะอย่างไรก็ตามท่านไม่ต้องกังวลนะคะเพราะว่าก่อนที่คุณหมอจะแปรผลโปรตีนในปัสสาวะ24 ชั่วโมงเนี่ยค่ะเราจะมีการเก็บค่าครีเอตินินด้วยนะคะซึ่งเราจะประเมินเบื้องต้นอยู่แล้วนะคะว่าสำหรับโปรตีนที่ผู้ป่วยเก็บมาให้เราเนี่ยค่ะเก็บมาครบหรือเปล่านะคะถ้าเกิดเก็บครบก็แปรผลได้เลยนะคะแต่ถ้าเกิดเก็บไม่ครบค่ะก็อาจจะมีการต้องไปเก็บกันใหม่นะคะโดยการตรวจลักษณะนี้ค่ะเป็นการตรวจที่มาตรฐานนะคะแต่ว่าก็เนื่องจากว่ามันยุ่งยากใช่ไหมคะดังนั้นการที่สมมติหมอวินิจฉัยได้ละเช่นคนไข้รายนี้นะคะมีโปรตีนรั่วในปัสสาวะจริงนะคะแล้วก็จำเป็นจะต้องรักษาหรือว่าติดตามการรักษานะคะในครั้งอื่นๆที่มาเจอกันที่โรงพยาบาลค่ะเราก็จะไม่สามารถที่ว่าการที่เราจะให้คนไข้มาเก็บปัสสาวะ24 ชั่วโมงทุกครั้งที่มาโรงพยาบาลก็จะเป็นความยุ่งยากนะคะดังนั้นเขาก็จะมีการตรวจปัสสาวะในอีก1 ลักษณะนะคะที่เป็นการตรวจแค่ครั้งเดียวเท่านั้นแต่ว่าเป็นเหมือนกับสุ่มตัวแทนของการตรวจเพื่อดูซิว่าคิดว่าโปรตีนเนี่ยจะเป็นเท่าไหร่นะคะการตรวจในลักษณะนี้ก็อย่างเช่นคุณหมอนัดมาที่ผู้ป่วยนอกนะคะแล้วก็แนะนำให้คนไข้ค่ะเก็บปัสสาวะแค่เพียงครั้งเดียวนะคะแล้วเราก็ใช้หลักการที่ว่าเราจะใช้เป็นตัวแทนของโปรตีนในปัสสาวะตอนเช้านั้นนะคะเพียงนิดเดียวค่ะแล้วเราก็วัดโปรตีนที่รั่วมาในปัสสาวะนะคะเทียบกับค่าครีเอตินินค่ะเขาก็มีการศึกษากันเรียบร้อยแล้วนะคะว่าการตรวจปัสสาวะในลักษณะนี้ค่ะมักจะได้ผลเทียบเคียงกับการตรวจปัสสาวะ24 ชั่วโมงนะคะการตรวจปัสสาวะในลักษณะนี้นะคะคุณหมอจะเลือกตรวจได้2 อย่างค่ะก็คือว่าอาจจะตรวจเป็นการหาโปรตีนทั้งหมดก็หมายถึงการตรวจโปรตีนรวมนะคะไม่ว่าจะเป็นอัลบูมินนะคะเป็นกอบูลินหรือว่าเป็นโปรตีนตัวอื่นๆนะคะการตรวจวิธีนี้ค่ะก็จะรวมทั้งหมดแล้วนะคะก็จะใช้หลักการที่ว่าโปรตีนในปัสสาวะนะคะก็จะเท่ากับโปรตีนในปัสสาวะรวมนะคะใน24 ชั่วโมงค่ะเป็นกรัมต่อวันนะคะส่วนใหญ่ก็จะใช้ในกรณีที่เราสงสัยว่าคนไข้เป็นไตรั่วนะคะหรือว่าเราตรวจเรื่องของไตรั่วแล้วเราก็ต้องการจะติดตามผลนะคะว่าหลังจากที่ให้ยาคนไข้ไปแล้วค่ะโปรตีนรั่วในปัสสาวะดีขึ้นหรือเปล่าก็จะใช้วิธีนี้นะคะอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือเป็นการตรวจในวิธีเดียวกันเลยนะคะแต่ว่าอันนี้เป็นการเลือกตรวจเฉพาะอัลบูมินเท่านั้นนะคะก็จะไม่รวมโปรตีนอื่นๆนะคะการเก็บปัสสาวะค่ะเหมือนกันเลยนะคะก็คือเก็บแค่ครั้งเดียวแล้วก็ใช้เหมือนหลักการที่ว่าวัดสัดส่วนของอัลบูมินนะคะเทียบกับครีเอตินินก็จะใช้หลักการที่ว่าอัลบูมินที่อยู่ในปัสสาวะค่ะก็จะใกล้เคียงกับอัลบูมินในปัสสาวะนะคะเป็นกรัมต่อวันค่ะโดยการตรวจอัลบูมินในปัสสาวะแบบนี้นะคะก็มักจะใช้ดูในกรณีที่ผู้ป่วยเป็นเบาหวานนะคะโดยเฉพาะในเบาหวานลงไตในระยะต้นๆนะคะอันนี้เราก็จะใช้ดูอัลบูมินเป็นหลักนะคะรวมทั้งถ้าเกิดว่ารักษาไปแล้วเราต้องการจะดูว่าคนไข้มีโปรตีนในปัสสาวะลดลงหรือเปล่าในผู้ป่วยเบาหวานก็จะใช้วิธีนี้ได้นะคะและนี่ก็เป็นการตรวจปัสสาวะทั้งหมด3แบบนะคะที่มีข้อดีข้อเสียในแต่ละวิธีแตกต่างกันไปค่ะแล้วก็คุณหมอจะเป็นผู้เลือกให้เองนะคะว่าท่านเหมาะสมกับการตรวจปัสสาวะในลักษณะแบบไหนกันแน่ค่ะ
สำหรับในวิดีโอต่อไปนะคะหมอจะเล่าให้ฟังสำหรับบางท่านนะคะที่ได้ผลตรวจปัสสาวะแล้วก็อยากรู้ว่าโปรตีนในปัสสาวะของท่านค่ะมากหรือว่าน้อยหรือว่าจะมีวิธีการดูยังไงซึ่งก็จะมีรายละเอียดพอสมควรค่ะหมอจะเล่าให้ฟังในวิดีโอถัดไปนะคะวันนี้หมอจะจบวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะท่านใดที่คิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ค่ะฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะท่านใดที่ต้องการแนะนำวิดีโอค่ะสามารถฝากไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เช่นกันนะคะเรียนดูเรื่องไตกับหมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัญญมลสวัสดีค่ะ